ไอทีประจำบ้านสวัสดีครับคลิปนี้ก็จะพูดถึงเรื่องของการตรวจสอบพอร์ตของกล้องวงจรปิดของเราเตอร์หรือของ VPN นะครับหลายๆคนที่ forward port มาหรือว่าต้องการที่จะรู้ว่าพอร์ตของ ONVIF หรือ ONVIF ของกล้องกรณีที่ต้องการจะต่อกับเครื่องบันทึก NVR นะครับบางคนไม่แน่ใจว่าเครื่องบันทึก NVR จะคุยกับกล้องได้ไหมซึ่งก็จะต้องเช็คก่อนว่ากล้องที่เราต้องการเชื่อมต่อเนี่ยเขารองรับ ONVIF หรือเปล่านะครับปกติ ONVIF ของกล้องหลายๆรุ่นจะไม่เหมือนกันใช้พอร์ต number ไม่เหมือนกันซึ่งพอร์ต number เนี่ยเป็นการระบุถึงการคุยกันทางด้านเน็ตเวิร์กนะครับปกติแล้วของกล้อง VSTAR Cam ก็จะเปิดพอร์ต number ของ ONVIF เป็นพอร์ต number 10080เป็นหลักหมื่นนะครับเป็นพอร์ต number ที่เปิดรับการเชื่อมต่อที่ตัวกล้องปกติแล้วจะเปิดพอร์ตเว็บด้วยพอร์ต80ด้วยในบางรุ่นนะครับแต่บางรุ่นก็ไม่ได้เปิดพอร์ต10080นะซึ่งหมายความว่ากล้องตัวนั้นจะไม่สามารถเชื่อมต่อเครื่องบันทึก NVR ได้นั่นเองนะครับอาจจะต้องหาโปรโตคอลอื่นนะครับมีหลายโปรโตคอลนะส่วนสำหรับกล้องบางยี่ห้อนะครับก็ไม่ได้จำเป็นจะต้องใช้10080เป็น ONVIF อย่างของ UC ที่ผมเคยใช้เนี่ยกล้องยี่ห้อ UC ใช้พอร์ต ONVIF โปรโตคอล ONVIF แต่พอร์ต number เป็นพอร์ต 5000 นะครับเวลาที่เราจะระบุพอร์ต number ลงไปในเครื่องบันทึก NVR ถ้าไม่ใช่ของ UC อย่างเช่นเราข้ามยี่ห้อครับเราจำเป็นจะต้องระบุ IP ให้ถูกต้องซึ่งนอกจากจะ IP ถูกต้องแล้วเบอร์พอร์ตก็จำเป็นต้องถูกต้องด้วยนะครับปกติแล้วกล้องกับ NVR ยี่ห้อเดียวกันพอร์ตเขาก็จะใช้เบอร์เดียวกันอยู่แล้วสามารถออโต้และเชื่อมต่อได้เลยนะครับนอกจากจะข้ามยี่ห้อก็จะยุ่งยากหน่อยคลิปนี้ผมก็เลยจะนำเสนอวิธีการตรวจสอบพอร์ตด้วยตัวเองนะครับกรณีที่คุณต้องการที่จะดูว่าเซอร์วิสที่คุณเปิดขึ้นมาไม่ว่าจะเป็นบน NAS ก็แล้วแต่ที่คุณ enable service ขึ้นมาแล้วมันทำงานหรือเปล่านะครับวิธีนี้ก็เช็คได้นะแต่อาจจะเป็นความรู้ที่เชิงลึกหน่อยคุณก็เอาไปประยุกต์แค่ในส่วนของเช็คกล้องวงจรปิดก็พอตามคลิปนี้นะครับมาเริ่มกันที่ตัวกล้องนะครับก่อนที่คุณจะเช็คว่ากล้องของคุณเนี่ยรองรับเครื่องบันทึก NVR หรือเปล่าให้เริ่มด้วยการเช็คตัวกล้องก่อนครับว่ากล้องได้เบอร์ IP เบอร์อะไรนะครับวิธีเช็ค IP ของกล้องก็มีหลายวิธีหลายรูปแบบนะครับส่วนวิธีของผมนั้นเนี่ยก็จะเป็นการเข้ามาเช็คที่เราเตอร์บ้านนะครับผมให้เราเตอร์บ้านฟิก IP โดยการจ่าย IP เบอร์เดิมนะครับเป็นการฟิกที่ระบบการจ่าย IP ซึ่งก็ทำได้ผมแนะนำไปหลายคลิปแล้วนะครับผมจะสาธิตด้วยการทดสอบกล้องตัวนี้ว่าเป็นพอร์ตที่เปิดรองรับเครื่องบันทึก NVR จริงๆใช่ไหมแต่จริงๆแล้วเนี่ยผมเช็คก่อนหน้านี้ละแต่ว่าผมจะทำตัวเป็นเหมือนกับเช็คครั้งแรกนะครับให้ดูนะสำหรับตัวนี้เราจะเช็คเบอร์ MAC address ของกล้องนะครับตัวนี้ตัวกล้องตัวนี้ก็ MAC address ดูแถวกลางนะครับ MAC address ผมชอบจำตัวแรก BC แล้วก็ตัวลงท้าย4ตัว1892นี่นะครับตัวนี้นะจำง่ายๆเลย BC ลงท้าย1892นะครับแล้วเราจะไปดูว่าปัจจุบันเนี่ยกล้องตัวนี้ได้ IP เบอร์อะไรลำดับถัดไปให้คุณมาดูที่เราเตอร์ครับถ้าเป็นวิธีของผมที่เคยแนะนำไปเนี่ยจะเข้ามาดู IP ผ่านทางเราเตอร์บ้านนะครับปกติเราเตอร์บ้านจะเป็น IP 192.168.1.1 แต่ว่าผมเปลี่ยนวงใหม่นะครับเพื่อให้ใช้งานง่ายผมมีหลายวงมากก็เลยเปลี่ยนใหม่เลยผมจะมีเราเตอร์เป็น IP 192.168.9.1 นะครับ Enter ผ่าน URL มาแบบนี้ผ่านเว็บเบราว์เซอร์ Google Chrome ก็ได้นะครับถ้าคุณยังไม่มี username กับ password ให้ติดต่อผู้ให้บริการนะครับเราควรจะเข้าดูเราเตอร์ได้แต่ไม่ตั้งค่าอะไรก็จะดีกว่าแต่ถ้าเกิดว่าคุณตั้งค่าเป็นก็ลองดูผมก็ได้นะครับให้พิมพ์ 192.168.1.1 ในเครื่องของคุณโดยทั่วไปนะแล้วกด enter คุณก็จะเข้าหน้าเว็บ config ของเราเตอร์บ้านแบบนี้นะครับเชื่อว่าหลายๆคนคงเข้าได้อยู่แล้วแล้วก็ใส่ username ของผม default เป็น admin ครับ password เปลี่ยนเรียบร้อยแล้วนะครับ sign in พอเข้ามาไม่ว่าจะเป็นของ AS ของ True หรือของค่ายอื่นก็แล้วแต่ก็จะเข้ามาหน้านี้ให้หาเรื่องของ DHCP นะครับเมนูจะไม่เหมือนกันนะบางทีเมนูอยู่ด้านบนบางทีอยู่ในเมนูแลนแต่ของผมเนี่ยอยู่หน้าแรกนะครับเมื่อสักครู่ผมปิด Wi-Fi ไปนะครับก็เลยไม่มีใครมาเชื่อมต่อมีอยู่แค่3เครื่องที่เชื่อมต่อแลนกันนะครับเท่านี้
ถัดจากนั้นให้ดู MAC address เมื่อสักครู่นะครับคุณถ้าจำได้ก็จะเป็น BC 1892คุณไหมครับตัวนี้ BC 1892หมายความว่ากล้องเมื่อสักครู่ที่โชว์ถนนก็จะเป็น IP 192.168.9.151 ตัวนี้นะครับเราก็จดเอาไว้ .9.151 เป็น IP ของกล้องนะครับพอเรารู้ IP แล้วเราก็ไปเช็คดูว่าเขาเปิดพอร์ต on WIF หรือเปล่านะครับให้จดเบอร์นี้มาถัดจากนั้นคุณก็หาโปรแกรม Telnet ครับโปรแกรม Telnet ก็จะเป็นคำนี้ telnet.exe นะครับคุณสามารถเปิดบนเครื่อง Windows ได้หรือคุณสามารถดาวน์โหลดไฟล์ไปใช้เลยก็ได้หาดาวน์โหลด telnet.exe มาก็ได้ส่วนผมเนี่ยผมดาวน์โหลดไปแล้วเดี๋ยวผมใส่ลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปสามารถดาวน์โหลดต่อจากผมได้เลยนะครับเป็น telnet.exe นะครับเมื่อคุณดาวน์โหลด telnet.exe มาแล้วแตกซิปออกมาแล้วนะครับคุณจะได้ไฟล์นี้หน้าตาเป็นแบบนี้เลย telnet จริงๆเป็นนามสกุล .exe นะครับไฟล์นี้จะเป็นไฟล์คอมมานด์นะจะดับเบิลคลิกแล้วจะหายแวบไปเลยนะครับเป็นคอมมานด์แบบโบราณแต่ยังใช้ได้อยู่ผมชอบใช้หลังจากที่ได้ไฟล์ telnet มาแล้วก็ copy ครับคลิกขวา copy มาจะสังเกตว่าตอนนี้เราคลิก command run แล้วมันจะไม่ขึ้นนะครับปกติผมก็จะแนะนำให้ cmd นะครับแล้วก็พิมพ์ telnet มันจะไม่ขึ้นแบบนี้เนื่องจากว่าคอมมานด์ไม่รู้จักนะครับเป็นคอมมานด์ที่ไม่ได้ถูกติดตั้งอัตโนมัติมาตั้งแต่เริ่มต้นเราต้องไปเปิดใช้งานนะครับวิธีการเปิด telnet ก็สามารถเปิดได้เดี๋ยวผมจะโชว์ให้ดูนิดนึงเข้ามาที่ Control Panel ครับ Search เลยนะครับกดตัวรูป Windows S ก็ได้ขึ้นมาแบบนี้ Search แล้วก็ Control Panel แล้วก็มาที่นี่แล้วก็ View Category เป็น Large มาที่โปรแกรม Feature นะครับแล้วก็ตรงนี้ Turn Windows Feature On Off นะครับเมนูเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันของผมทำตัวอย่างใน Windows Server นะครับตัวนี้ก็ต้องขออภัยด้วยงั้นถ้าของคุณเป็น Windows Client ก็จะเป็นอีกเมนูหนึ่งนะครับของตัว Windows Client พอเรากดที่โปรแกรม and Feature แล้วตัวนี้นะครับก็จะขึ้นมาเป็นแบบนี้หลังจากนั้นก็ Turn on Windows Feature On or Off นะครับตัวนี้แล้วจะขึ้นมาเป็นหน้าต่างเล็กๆแบบนี้นะครับให้คุณไปที่กด Telnet Client ตัวนี้เท่านี้ก็สามารถใช้คอมมานด์ได้แล้วนะครับแต่ผมเอาง่ายผมไม่ได้เปิดตัวนี้ผมดาวน์โหลดไฟล์เดียวมาเลยไม่จำเป็นต้องคอนฟิกอะไรนะครับหลังจากนั้นเมื่อเราได้ไฟล์ Telnet คลิกขวา Copy ครับไปที่ C Windows System 32ตัวนี้นะครับหรือคุณจะเปิด Windows Explorer แล้วตามเข้าไปเรื่อยๆก็ได้ตัวนี้ไปเรื่อยๆครับตามตำแหน่งตามคอมมานด์ตัวนั้นเลยนะครับ System 32แล้วก็วางคลิกขวาวางเลยครับวางนี้เลยหลังจากวางไฟล์ Telnet แล้วนะครับคุณจะสามารถใช้คำสั่ง Telnet ได้แค่นี้เองใช้ได้แล้วพิมพ์คำสั่ง quit ก็ปิดนะครับคราวนี้มาเข้าสู่โหมดการทดสอบพอร์ตเราสามารถใช้ Telnet เพื่อทดสอบพอร์ตที่เปิดอยู่ปลายทางได้นะครับอย่างของผมเมื่อสักครู่ผมก็จะใช้คำสั่ง Telnet WAC IP 192.168.9.151เราจะวิ่ง Telnet ไปยังเครื่องนี้นะครับมันก็คือกล้องนั่นเองWAC 10080ตัวนี้เป็นพอร์ต on WIF ของยี่ห้อ V-Star Cam ถ้าเป็นกล้อง V-Star Cam เช็ค on WIF ต้องพอร์ตนี้เท่านั้น Enter ถ้าหายแวบไปแบบนี้แสดงว่าการเชื่อมต่อถูกต้องนะครับถือว่ากล้องตัวนั้นเปิด on WIF ไว้อยู่นี่คือวิธีการง่ายๆของผมนะครับลอง CMD อีกครั้งเราสามารถ CMD ได้เรื่อยๆนะครับคราวนี้ผมจะเช็ค
ดูว่าเราเตอร์เปิดพอร์ต10080ไว้ไหมนะครับ9.1 นี่เป็นเราเตอร์นะครับวรรค10080ปุ๊บถ้าขึ้นมาเป็นแบบนี้แสดงว่าการเชื่อมต่อไม่สำเร็จรอแป๊บหนึ่งเขาก็จะ end หรือ terminate หมายถึง fail นะครับถ้าเป็นแบบนี้แสดงว่าอุปกรณ์ตัวนี้ไม่ได้เปิด on with ง่ายมากเลยนะครับถ้าเกิดว่าจะเช็คดูว่าอุปกรณ์ตัวนี้เปิดเว็บไว้หรือเปล่าก็คือพอร์ต80 enter เนี่ยครับเราเตอร์เขาเปิดเว็บเอาไว้ให้เราเห็นหน้าจอเว็บคอนโซลเมื่อสักครู่เราสามารถเข้าเว็บตั้งค่าของเราเตอร์ได้เขาเปิดเอาเว็บเอาไว้พอร์ตพวกเนี้ยต้องค่อยๆศึกษานะครับเดี๋ยวจะรู้เองว่าพอร์ตไหนเป็นของสวิตอะไรเป็นของเว็บ Secure เป็นของ Secure Shell หรือเป็นของแชร์ไฟล์อะไรพวกเนี้ยครับเป็นวิธีการเช็คพอร์ตอย่างง่ายนะครับเท่านี้ก็จะสามารถรู้ได้แล้วว่ากล้องเปิดพอร์ต on with ไว้หรือเปล่าเพราะว่า on with ของ VisaCam คือ10080ของ UC คือพอร์ต5000ของยี่ห้ออื่นๆต้องดูตามคู่มือต้องหาในอินเทอร์เน็ตนะครับว่า ONVIF ของเขาเนี่ยเปิดพอร์ต number อะไรนะครับของผมใช้วิธีนี้ในการตรวจสอบว่ากล้องเปิด on with หรือเปล่าปกติแล้วเราเพิ่มกล้องเข้าในแอป iPhone หรือแอป Ocam เสร็จแล้วบางทีเราไม่สามารถที่จะรู้ได้เลยว่ากล้องตัวนั้นเปิด on with ไหมพอไปเชื่อมต่อกับพอ Telnet Session จะหมดอายุจะเป็นแบบนี้ครับเราก็ Ctrl C ปิดนี่คือปิดแล้วนะครับจบแล้วเราจะไม่สามารถรู้ได้เลยครับว่ากล้องตัวนั้นเปิด on with ไว้หรือเปล่าถ้าเราไม่เช็คบางคนพยายามไปเปิดเครื่องบันทึก NVR แล้วเอา IP ไปใส่สแกนแล้วทำไมเชื่อมต่อไม่ได้สแกนแล้วไม่เจอแสดงว่ากล้องตัวนั้นไม่ได้เปิด ONVIF นะครับก็ประมาณนี้นี่เป็นความเข้าใจเบื้องต้นสามารถที่จะเช็คเองได้ง่ายๆนะครับผมเช็คเรียบร้อยแล้วแอดกล้องไปแล้วเราตามไปดูว่ากล้องเบอร์ 9.151 เนี่ยเราจะใส่ข้อมูลในเครื่องบันทึก NVR VisaCam ยังไงบ้างนะครับลอง edit กล้องดูครับผมปิดกล้องไปหลายตัวนะครับโชว์กล้องแค่ตัวเดียวก็จะเห็นกล้องเบอร์นี้ถ้าคุณลอง edit ดู edit manual นะครับคุณก็จะเห็นว่ากล้องตัวนี้เบอร์1ที่มีการแอดเข้ามานะครับเป็น IP 192.168.9.151 ตามที่เห็นในแอป iPhone เมื่อสักครู่เลยเราเช็คพอร์ตแล้วว่า10080เปิดอยู่ซึ่งก็ถูกต้องผมมีการแอดใช้งานด้วย10080ไปเพื่อให้เห็นในเครื่องบันทึก NVR เครื่องนี้นะครับปกติแล้วคุณก็ไม่จำเป็นจะต้องแอดแมนนวลแบบนี้ก็ได้คุณสแกนหาก็ได้นะครับสแกนหาโดย Search ปุ่มนี้ก็ได้แล้วเขาจะขึ้นมาตรงนี้เองพอขึ้นมาแล้วก็กด add one แค่นั้นเองครับเลือกแล้วกด add one เขาจะมาโผล่ตรงนี้บางทีก็ต้อง edit บ้างเพื่อที่จะแก้ไขรหัสผ่านนะครับรหัสผ่านตรงนี้ผมก็บางทีปิดก็ติ๊กออกแล้วก็โอเคเขาก็จะปิดไปอย่างที่ไม่เห็นข้างล่างนี้จริงๆกล้องมีเกือบเต็มเลยนะครับแนวทางของการเช็คพอร์ตเพื่อชัวร์ว่ากล้องเปิด on with ให้เครื่องบันทึก NVR เชื่อมต่อแน่ๆก็แบบนี้เลยครับง่ายๆเลยสามารถที่จะประยุกต์ใช้เองได้นะครับถ้าเกิดท่านใดที่ไม่แน่ใจหรือติดตรงไหนก็คอมเมนต์เอาไว้ได้ส่วนโปรแกรม Telnet เนี่ยผมจะใส่ลิงก์ไว้ใต้คลิปผมจะอัปโหลดขึ้นไปให้ใช้งานง่ายๆนะครับคลิปนี้ก็มาเพียงเท่านี้ท่านใดที่ทำแล้วยังไม่ได้ก็ลองดูรายละเอียดช้าๆนะครับแล้วก็คอมเมนต์เอาไว้ได้เดี๋ยวผมจะมาแนะนำเพิ่มให้สำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ